いただきます。 If I can eat shrimp. ご注意ください。เดี๋ยวขอนี่ของโอ้เชิญ yes Guys! ท่านไหนมาหน้าฝนไหมกินน้ำกินอร่อยนะไม่กินจิตศักดิ์ศรีก็เดินไม่ได้ก็ร้องLook at his toes.
全 go away。等一下，哦。